พี่นันท์ทองทันตำบลจับประมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีดูทาง YouTube ครับเป็นปีครับเป็นปี เล็กกระทัดรัดใช้ง่ายครับการดูแลรักษาง่ายน่าจะแรง สวัสดีครับ Hi guys, welcome to เกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา Factories channel where we showcase our agricultural machines such as the popular energetic bull tractor, the newly innovated combine harvester CH250S, the high performance crawling rotavator KC01 and series of high quality เกษตรพัฒนา grain dryers. Today we came to deliver a brand new 4 wheels energetic bull tractor for a customer in Udonthani in the northeast of Thailand. Without further ado, let's hear it from him. สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมและทีมงานจากเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราก็มาอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมและทีมงานก็เดินทางมาส่งมอบรถไถนาขับเจ้ากระทิงให้กับคุณเท่าครับชื่อคุณอะไรครับพี่นันท์ทองทันคุณพี่นันอยู่บริเวณแถวไหนครับตำบลจับประมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีไม่ทราบว่าคุณพี่นันรู้จักตัวรถจากช่องทางไหนครับดูทาง YouTube ครับดูอยู่นานไหมครับนานเลยครับเป็นปีครับเป็นปี ชอบมันตรงไหนยังไงบ้างครับเล็กกระทัดรัดใช้ง่ายครับการดูแลรักษาง่ายน่าจะแรงเท่าที่ผมดูคือระบบเฟืองอะไรดูนานนะครับครับก็ยังไงวันนี้ทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราขอบพระคุณมากนะครับคุณอภินันท์นะครับขอบคุณมากๆที่มั่นใจเลือกใช้สินค้าจากทางโรงงานขอให้คุณอภินันท์โชคดีนะครับแล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับมีวัดอยู่อิเล็กทริกบอกเสียน้ำมันไฮดรอลิกก็เปิดนี่ครับมีฝาดูน้ำมันไฮดรอลิกนี่ We plan to add more English contents like this in the future. If you haven't done so already, please
Subscribe to our channel for more interesting contents like this. Thank you for watching and see you in the next video.